สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาทำสลัดจานง่ายๆกันนะคะสำหรับสลัดที่เราจะทำในวันนี้นะคะก็จะเป็นไก่ห่อเบคอนนะคะแล้วก็ตัวน้ำสลัดที่จะทานคู่กับผักสลัดของเราก็เป็นฮันนี่บัลซามิกค่ะสำหรับตัวสลัดที่เราจะใช้นะคะก็เป็นมิกซ์สลัดที่เราหยิบเอาจากตามสลัดบาร์ทั่วไปง่ายๆเลยนะคะเลือกเอาผักที่เราอยากทานมาแต่สำหรับตัวเดซซิ่งที่เราจะทำในวันนี้เนี่ยจะอร่อยเป็นพิเศษถ้าเราทานคู่กับพวกผักกาดฝรั่งต่างๆนะคะก่อนอื่นเลยนะคะเรามาเริ่มจากการหมักตัวอกไก่ของเราทิ้งไว้ก่อนนะคะก่อนที่จะเอามาห่อเบคอนแล้วก็ทอดค่ะสำหรับอกไก่นะคะวันนี้เราก็ซื้อเป็นอกไก่ไม่มีหนังนะคะเอามาแล้วก็จากอกใหญ่ๆเอามาแล่ให้เป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอามาม้วนกับเบคอนมันจะได้สุกได้ง่ายสำหรับส่วนผสมที่เราจะใช้หมักอกไก่ในวันนี้นะคะอย่างแรกเลยก็คือพริกไทยดำค่ะใส่ลงไปเลยนะคะปริมาณก็ตามชอบเลยเกลือค่ะแล้วก็ใส่ตัวอิตาเลียนซีซันนิ่งลงไปสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อกลิ่นของเขาหรือว่าถ้าใครสามารถหาพวกไทม์สดนะคะก็จะใช้เป็นตัวไทม์สดแทนก็ได้ค่ะแล้วก็ผงกระเทียมค่ะผงกระเทียมนี่ก็ไม่เยอะนะคะนิดหน่อยแค่พอเอากินนะคะเพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้ใช้ตัวกระเทียมสดมาหมักค่ะหลังจากนั้นก็ซอสปรุงรสนะคะใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะตรงนี้ก็ประมาณสัก1 ช้อนชานะคะแล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะเหมือนกันค่ะสักนิดหนึ่งอันนี้อาจจะเยอะนิดหนึ่งก็ได้ค่ะประมาณสักช้อนโต๊ะนะคะจากนั้นก็ตามด้วยน้ำมันมะกอกเล็กน้อยนะคะเพื่อให้เนื้อไก่ของเราเนี่ยเหนียวนุ่มยิ่งขึ้นหลังจากที่ใส่ส่วนผสมทุกอย่างรวมกันลงไปในถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะก็คลุกให้เข้ากันค่ะถ้าเป็นหลักการประกอบอาหารแบบยุโรปเนี่ยเราจะไม่นิยมใช้ซ่อมจิ้มเข้าไปในเนื้อไก่นะคะเพราะว่ามันจะทำให้เนื้อไก่เนี่ยสูญเสียน้ำที่เขาเรียกน้ำหวานจากไก่ด้านในนะคะแต่วันนี้เราทำแบบสไตล์ไทยๆเลยค่ะเราก็ใช้ซ่อมนะคะจิ้มช่วยนิดหนึ่งเพื่อให้ส่วนผสมที่เราใช้หมักเนี่ยเข้าไปในเนื้อไก่ได้ดียิ่งขึ้นนะคะหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณสัก15 นาทีค่ะก่อนที่จะเอามาใช้ค่ะแล้วระหว่างที่เราพักตัวเนื้อไก่เอาไว้นะคะก็เราก็จะมาเตรียมตัวส่วนผสมของเดรสซิ่งสำหรับสลัดกันเลยนะคะตัวเดรสซิ่งที่เราจะใช้วันนี้นะคะหลักๆเลยที่ขาดไม่ได้ก็แน่นอนค่ะเป็นน้ำส้มบอลซามิกนะคะสำหรับอัตราส่วนที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะก็คือบอลซามิก3แล้วก็น้ำผึ้ง2นะคะค่ะแล้วก็น้ำผึ้งนะคะ2 ช้อนจากนั้นก็เกลือค่ะเกลือนี้เราใส่ไปประมาณ1/8 ช้อนชานะคะหรือว่าถ้าอยากได้รสชาติเค็มมากกว่านี้ก็เติมเพิ่มลงไปได้เลยนะคะแล้วก็พริกไทยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ใส่กระเทียมสดช็อปลงไปค่ะแต่ตัวกระเทียมนี่เดี๋ยวเราจะกรองออกทีหลังนะคะเราแค่ต้องการกลิ่นแล้วก็ความฉุนของเขาเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะก็ใส่ลงไปพอประมาณค่ะแช่ลงไปยังไม่ต้องเอาออกนะคะเดี๋ยวค่อยกรองออกเวลาที่เราจะใช้ค่ะแล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะค่ะหลังจากที่เราหมักไก่ทิ้งไว้สักครู่แล้วนะคะอันนี้ก็ประมาณ15 นาทีผ่านไปแล้วทีนี้เราก็จะมาทำการม้วนไก่เข้ากับเบคอนค่ะก่อนอื่นเลยค่ะแล้วก็หยิบเนื้อไก่ขึ้นมาแล้วก็ม้วนให้เป็นกลมๆก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยเบคอนแผ่นยาวๆทั้งอย่างนี้เลยค่ะเอาไก่ที่เราม้วนไว้แล้วนี่นะคะเอาวางบนเบคอนแล้วก็ม้วนเป็นกลมๆเลยค่ะจะใช้ไม้จิ้มฟันกัดไว้อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะก่อนที่จะลงทอดหรือว่าถ้าม้วนแน่นๆอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาค่ะไม่หลุดอยู่แล้วนะคะทำเหมือนกันทุกชิ้นเลยค่ะทำต่อไปจนหมดทั้งเนื้อไก่แล้วก็เบคอนนะคะก็ใช้มือก็ได้นะคะม้วนให้แน่นๆเลยค่ะมันจะได้ไม่หลุดออกมาค่ะหลังจากที่เราเอาเบคอนมาพันกับชิ้นอกไก่ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะก็ตั้งเตาอบไว้ก่อนนะคะอุณหภูมิที่ประมาณสัก200 องศานะคะเซตอุณหภูมิไว้เดี๋ยวเราหลังจากที่ทอดเอาสีแล้วเราจะเอาไก่เข้าไปอบนะคะระหว่างที่เราเซตเตาเรียบร้อยนะคะเราก็เทน้ำมันลงไปเลยค่ะ
ตอนนี้กระทะของเราร้อนแล้วนะคะแค่รอให้น้ำมันร้อนด้วยเท่านั้นเองหลังจากที่กระทะร้อนน้ำมันร้อนนะคะเราก็เอาชิ้นไก่ลงไปทอดทำสีเลยค่ะหลังจากที่เบคอนด้านล่างเริ่มสุกนะคะเราก็กลับด้านเลยหลังจากที่กลับด้านเรียบร้อยนะคะสักพักหนึ่งเราก็ดูข้างล่างเบคอนด้านนี้เริ่มสุกแล้วนะคะไม่ต้องรอจนเนื้อไก่สุกค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบอีกสักนิดนึงให้มันไปสุกในเตาอบเนื้อไก่จะได้ยังชุ่มฉ่ำอยู่ค่ะอันนี้ถาดเราทาน้ำมันรองก้นถาดไว้แล้วนะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็เอาตัวไก่พันเบคอนที่เราทอดเอาสีในกระทะเมื่อสักครู่นะคะเอามาเข้าเตาอบค่ะต่ออีกสักประมาณ5 นาทีนะคะก็สุกแล้วอันนี้เราเซตเตาอบไว้แล้วนะคะไฟที่ประมาณ180 ถึง 200นะคะสัก200ก็ได้ค่ะตอนนี้ก็รอค่ะค่ะตอนนี้ไก่ของเราก็สุกออกมาจากเตาอบเรียบร้อยนะคะถึงเวลาจัดลงจานแล้วก็ตัวเดซซิ่งนะคะฮันนี่บัลซามิกที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนครั้งแรกนะคะก่อนที่เราจะทอดไก่ทีนี้เราก็จะเอามากรองนะคะเพื่อที่จะเอากระเทียมออกค่ะก่อนที่จะเอานำมาใช้นะคะได้กลิ่นหอมๆของน้ำผึ้งค่ะแล้วก็กระเทียมนิดหน่อยนะคะทีนี้เราก็จะเอามาตักราดลงไปบนตัวสลัดของเราค่ะนิดหน่อยเสร็จเรียบร้อยค่ะส่วนตัวไก่ก็เสิร์ฟพร้อมกับซอสพริกซอสมะเขือเทศหรือน้ำจิ้มไก่อย่างนี้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากไลค์แล้วก็ติด